การเลือกตัวอย่างโดยไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นมักจะใช้คำว่าเลือกแทนการสุ่มเพราะว่าทฤษฎีความน่าจะเป็นก็คือทุกๆหน่วยมีโอกาสถูกเลือกแต่การไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับการเลือกฉะนั้นเราก็มักจะเป็นลักษณะของการกำหนดคุณสมบัติหรือโอกาสในการที่จะเข้าถึงตัวอย่างแรกนะคะของวิธีการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นก็คือการเลือกตัวอย่างแบบสะดวกที่เรียกว่า convenient sampling หรืออีกคำหนึ่งอาจจะเรียกว่าการเลือกตัวอย่างแบบบังเอิญหรือ accidental sampling หมายความว่าอย่างไรการเลือกตัวอย่างวิธีนี้นะคะคือผู้วิจัยพยายามเท่าที่จะทำได้ในการที่จะเข้าถึงตัวอย่างที่ให้ความร่วมมือในกรณีที่ต้องการศึกษาในเรื่องใดๆโดยใช้วิธีการไปพบโดยบังเอิญแล้วก็ไปเก็บข้อมูลในสถานที่ที่จะได้ตัวอย่างเช่นถ้าต้องการสำรวจในเรื่องของพฤติกรรมการเลือกซื้อโทรศัพท์ของประชาชนผู้วิจัยก็ควรจะไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นศูนย์การค้าในการจำหน่ายโทรศัพท์หรือต้องการศึกษาความพึงพอใจของผู้มาร่วมนิทรรศการที่จัดขึ้นก็จะเป็นลักษณะของการไปศึกษากับตัวอย่างที่บังเอิญพบแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่ให้ข้อมูลในสถานที่ที่มีการจัดนิทรรศการนั้นๆจนได้จำนวนตามที่ต้องการแล้วก็การตีความหมายของข้อมูลจากการเลือกตัวอย่างด้วยวิธีนี้จะต้องระมัดระวังให้มากเพราะว่าการที่ตัวอย่างเป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือก็อาจจะมีลักษณะบางประการที่ไม่ใช่ตัวแทนของประชากรทั้งหมดซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการให้ตัวอย่างก็ได้ดังนั้นผู้วิจัยจะต้องพยายามที่จะระมัดระวังในเรื่องของการตีความหมายจากการเลือกตัวอย่างแบบบังเอิญหรือแบบสะดวกอีกวิธีหนึ่งของการเลือกตัวอย่างโดยไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นก็คือการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงหรือเรียกว่า purposive sampling หรือ judgmental sampling การเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงในงานวิจัยหลายๆงานก็อาจจะเห็นการเขียนการเลือกตัวอย่างด้วยวิธีนี้ค่อนข้างมากซึ่งการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงหัวใจสำคัญคือผู้วิจัยจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจว่าลักษณะของกลุ่มตัวอย่างที่เลือกเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือไม่การเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงจะต้องอธิบายคุณสมบัติของผู้ที่จะมาให้ข้อมูลว่าเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มีความชำนาญและประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆที่จะให้ข้อมูลในการวิจัยเรื่องนั้นได้การเลือกตัวอย่างแบบนี้เป็นลักษณะที่เป็นการศึกษาตัวอย่างที่เหมาะสมกรณีที่ประชากรมีลักษณะที่มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงตรงตามสิ่งที่ต้องการศึกษามากที่สุดตัวอย่างเช่นผู้วิจัยต้องการสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านที่ทำการเกษตรแบบยั่งยืนผู้วิจัยก็ต้องระบุคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นแบบอย่างของคำว่าปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถรวมทั้งมีการประกอบอาชีพตามแนวคิดของเกษตรแบบยั่งยืนซึ่งก็เป็นไปตามนิยามทางวิชาการฉะนั้นผู้วิจัยจะต้องกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนหรือกรณีอีกตัวอย่างหนึ่งเช่นถ้าต้องการศึกษาอนาคตภาพของอุดมศึกษาไทยในอีก10 ปีข้างหน้าผู้ที่จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของอนาคตภาพของอุดมศึกษาไทยได้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้หรือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือมีประสบการณ์หรือมีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับแวดวงอุดมศึกษาไทยซึ่งผู้วิจัยจะต้องระบุคุณสมบัติให้ชัดเจนนอกจากนี้อาจจะพิจารณาไปถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการอุดมศึกษาไทยนอกจากเป็นอยู่ในแวดวงของทางด้านการศึกษาแล้วเช่นเป็นผู้ประกอบการซึ่งเป็นผู้ใช้บัณฑิตที่จะเป็นผู้ให้ข้อมูลในการวิจัยเรื่องนั้นสรุปการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงผู้วิจัยจะต้องกำหนดคุณสมบัติของผู้ให้ข้อมูลตามที่เจาะจงไว้ให้อย่างชัดเจนค่ะการเลือกตัวอย่างแบบโควต้าหรือเรียกว่าโควต้าแซมปลิ้งนะคะเป็นการเลือกตัวอย่างใช้ในกรณีที่ไม่มีกรอบตัวอย่างอย่างชัดเจน
แต่ผู้วิจัยอาจจะมีภาพของลักษณะประชากรในเบื้องต้นอย่างคร่าวๆการเลือกตัวอย่างจึงคำนวณถึงสัดส่วนของประชากรที่ทราบในเบื้องต้นเช่นอาจจะเป็นสัดส่วนในเรื่องเพศอายุหรือคุณสมบัติอื่นๆแล้วจึงเลือกตัวอย่างตามโควต้าที่ผู้วิจัยได้กำหนดไว้ตัวอย่างเช่นเมื่อผู้วิจัยพิจารณาลักษณะของประชากรแล้วผู้วิจัยต้องการตัวอย่างที่เป็นเพศชายที่มีอายุ50ปีขึ้นไป100คนผู้วิจัยก็จะเก็บตัวอย่างคนที่มีอายุ50ปีขึ้นไปจนครบ100คนซึ่งในกรณีนี้ที่เรียกว่าการเลือกตัวอย่างแบบโควต้าเพราะว่าคนที่มีอายุ50ปีขึ้นไปไม่ได้มีโอกาสที่จะถูกเลือกทุกคนแต่จะเป็นลักษณะของการเลือกตามโควต้าของผู้วิจัยที่กำหนดไว้จนครบตามจำนวนที่ต้องการค่ะการเลือกตัวอย่างโดยไม่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งคือการเลือกตัวอย่างโดยวิธีบอกต่อหรือที่เรียกว่า snowball sampling ที่มาจากการเล่นหิมะของเมืองหนาวซึ่งเริ่มจากหิมะก้อนเล็กๆเมื่อกลิ้งไปเรื่อยๆก้อนหิมะก้อนนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีการพอกพูนของหิมะตามขนาดไปเรื่อยๆนะคะซึ่งวิธีการนี้มักจะใช้กับประชากรหรือตัวอย่างที่หายากหรือมีจำนวนน้อยหรือเป็นตัวอย่างที่ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนรวมทั้งผู้วิจัยไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนหรือผู้วิจัยไม่สามารถจะเข้าถึงตัวอย่างได้โดยตรงจึงใช้เทคนิควิธีบอกต่อในการวิจัยซึ่งในการวิจัยที่ใช้เทคนิควิธีการเลือกตัวอย่างแบบบอกต่อมักจะเป็นวิธีวิจัยเชิงคุณภาพการได้มาของกลุ่มตัวอย่างก็จะเริ่มจากผู้ที่ชี้นำเริ่มต้นด้วยคนที่พาเข้าสู่พื้นที่เพียง 2-3 คนซึ่งตัวอย่างกลุ่มนี้ก็จะแนะนำตัวอย่างคนอื่นต่อไปเรื่อยๆตัวอย่างเช่นงานวิจัยเชิงคุณภาพเรื่องกระบวนการเข้าสู่อาชีพการเป็นขอทานผู้วิจัยคงไม่สามารถที่จะไปเก็บข้อมูลกับขอทานคนใดได้โดยตรงฉะนั้นผู้วิจัยก็อาศัยการตีสนิทสร้างสัมพันธภาพกับขอทานคนแรกที่มีความคุ้นเคยกันแล้วซึ่งขอทานท่านนั้นก็อาจจะพาผู้วิจัยไปแนะนำในการที่จะให้เลือกตัวอย่างคนอื่นๆต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งผู้วิจัยได้ข้อมูลครบถ้วนตามที่ต้องการลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเป็นการเลือกตัวอย่างโดยใช้วิธีการบอกต่อ